อ๋อใช่ครับผมไม่แดกเนื้อมา30 ปีพอเจอไอ้นี่ปุ๊บผมกลับมากินทันทีเลยโอ้ใช่กูบอกมึงแล้วไงว่ามันอร่อยมึงเชื่อกูแล้วหรือยังว่าแม่งสุดยอดสรุปแล้วเขาไม่ได้แดกเนื้อมา30 ปีแต่พอเจอมึงชวนเขาไปแดกเลยอย่างนั้นใช่ไหมใช่ครับ